ในมหาสมุทรอินเดียมีเกาะลึกลับแห่งหนึ่งที่ถูกปกคลุมด้วยป่าทึบและความมืดมิดบนเกาะแห่งนี้มีชนเผ่าดึกดำบรรพ์ที่ปฏิเสธการติดต่อกับโลกภายนอกและสังคมสมัยใหม่อย่างสิ้นเชิงพวกเขาต่อสู้กับผู้บุกรุกด้วยลูกธนูและหอกนี่คือชาวเซนติเนลิสต์ชนเผ่าลึกลับที่สืบเชื้อสายมาจากบรรพบุรุษยุคแรกของมนุษยชาติในทวีปแอฟริกาเชื่อกันว่าเชื้อสายของพวกเขาอาจเก่าแก่ที่สุดในโลกติดตามเรื่องราวของชนเผ่าในตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่จริงและค้นหาคำตอบว่าทำไมพวกเขาถึงเลือกที่จะหนีห่างจากโลกภายนอกและมีความลับอะไรซ่อนอยู่บนเกาะเล็กๆแห่งนี้ในเซนติเนลิสต์ชนเผ่าโดดเดี่ยวดินแดนต้องห้ามแห่งอันดามัน1. ต้นกำเนิดของชาวเซนติเนลิสต์ชนเผ่าเซนติเนลิสต์เป็นกลุ่มชนพื้นเมืองที่ได้รับการพูดถึงอย่างกว้างขวางในฐานะชนเผ่าที่ไม่มีการติดต่อสื่อสารกับโลกภายนอกมากที่สุดในโลกพวกเขาอาศัยอยู่บนเกาะนอร์ทเซนติเนลซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของหมู่เกาะอันดามันและนิโคบาของอินเดียโดยตั้งอยู่ห่างจากพอร์ตแบร์เมืองหลวงเพียง50กิโลเมตรจากเกาะตลอดช่วงเวลานับร้อยปีที่ผ่านมาชาวเซนติเนลิสต์ยังคงต่อต้านการปฏิสัมพันธ์กับโลกภายนอกอย่างต่อเนื่องโดยรักษาวิถีชีวิตดั้งเดิมของพวกเขาไว้จนถึงทุกวันนี้พื้นที่บนเกาะขนาด60ตารางกิโลเมตรแห่งนี้ถูกปกคลุมไปด้วยป่าทึบทำให้ยากต่อการสำรวจและการเข้าถึงนักมนุษยวิทยาเชื่อว่าชาวเซนติเนลิสต์อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการอพยพครั้งใหญ่ของมนุษย์ออกจากทวีปแอฟริกาเมื่อประมาณ 60,000 ถึง 70,000 ปีก่อนซึ่งเป็นทฤษฎีที่ใช้อธิบายที่มาของมนุษย์ยุคแรกที่มาจากแอฟริกาพวกเขาเดินทางผ่านคาบสมุทรอาหรับและเอเชียใต้ก่อนที่จะข้ามมายังหมู่เกาะอันดามันและนิโคบาและตั้งถิ่นฐานบนเกาะนอร์ทเซนติเนลเมื่อประมาณ 10,000 ถึง 30,000 ปีที่แล้วซึ่งพวกเขาถูกโดดเดี่ยวจากโลกภายนอกนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาการแยกตัวนี้ทำให้พวกเขายังคงรักษาวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมไว้ได้อย่างไม่เปลี่ยนแปลงพวกเขาไม่รู้จักและไม่เห็นความจำเป็นของการทำเกษตรกรรมเนื่องจากมีอาหารอุดมสมบูรณ์อยู่บนเกาะ 2. ลักษณะทางกายภาพและวัฒนธรรมของชาวเซนติเนลิสต์ชาวเซนติเนลิสต์มีความสูงประมาณ 150-160 เซนติเมตรผิวดำเข้มและมีรูปร่างกำยำบ่งบอกถึงสุขภาพที่ดีและไม่มีปัญหาทุพโภชนาการพวกเขาไม่สวมเสื้อผ้าแต่อาจใช้เส้นใยจากต้นไม้มาพันรอบส่วนต่างๆของร่างกายโดยเฉพาะส่วนศีรษะคอและสะโพกผู้หญิงจะใช้ใยที่บางกว่าขณะที่ผู้ชายจะใช้ใยที่หนาพกอาวุธติดตัวเช่นธนูหอกและลูกธนูที่ทำจากไม้และเหล็กซึ่งเชื่อกันว่าพวกเขานำเหล็กมาจากเรือบรรทุกสินค้าที่เกยตื้นบนชายฝั่งในปี 1981 ซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้รู้จักกับโลหะในด้านภาษาชาวเซนติเนลิสต์พูดภาษาที่ไม่เคยมีใครรู้จักอยู่บนโลกและยังเป็นภาษาที่ไม่สามารถเข้าใจได้แม้แต่จากชนเผ่าอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงในหมู่เกาะอันดามันภาษาของพวกเขาใช้เสียงในระดับที่สูงมากโดยใช้เสียงแหลมเป็นส่วนใหญ่ซึ่งแตกต่างจากภาษาทั่วไปที่จะเป็นส่วนผสมของเสียงทุ้มและเสียงแหลม 3. วิถีชีวิตและการดำรงอยู่อย่างยั่งยืนของชาวเซนติเนลิสต์การดำรงชีวิตของชาวเซนติเนลิสต์ยังคงเป็นแบบดั้งเดิมพึ่งพิงการล่าสัตว์เช่นหมูป่าการจับปลาเก็บไข่เต่าและการเก็บผลไม้ดอกไม้รวมถึงน้ำผึ้งเป็นหลักพวกเขาไม่ได้ทำการเกษตรกรรมแต่ว่าสามารถอยู่ได้ด้วยทรัพยากรที่มีอยู่บนเกาะบ้านที่อยู่อาศัยนั้นมีอยู่2แบบด้วยกันคือบ้านขนาดใหญ่ที่สามารถอยู่ได้หลายครอบครัวและบ้านขนาดเล็กสำหรับครอบครัวเดียวเมื่อมีสมาชิกในครอบครัวเสียชีวิตชาวเซนติเนลิสต์จะไม่นำศพกลับเข้าป่าไม่เผาศพแต่จะฝังศพไว้บนชายหาดและที่น่าสนใจคือชาวเซนติเนลิสต์สามารถอยู่ได้อย่างยั่งยืนบนเกาะขนาดเล็กโดยไม่ทำลายผืนป่าอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างสมดุลและไม่มีปัญหาประชากรล้นเกาะแตกต่างจากชุมชนมนุษย์ทั่วไปที่มักสร้างปัญหาโดยรุกล้ำธรรมชาติจนสัตว์หลายชนิดนั้นสูญพันธุ์ไป 4. การติดต่อระหว่างชาวโลกกับชาวเซนติเนลิสต์ในปี 1888 มอริส ไวดัล พอร์ตแมนเจ้าหน้าที่ชาวอังกฤษได้ลักพาตัวชาวเซนติเนลิสต์หลายคนไปยังพอร์ตแบร์เมืองหลวงของหมู่เกาะอันดามันและนิโคบาในจำนวนนั้นมีคู่สามีภรรยาสูงอายุที่เสียชีวิตด้วยโรคติดเชื้อภายในไม่กี่วันส่วนเด็กอีก4คนที่ถูกจับถูกส่งตัวกลับไปที่เกาะพร้อมกับของขวัญมากมายเหตุการณ์นี้อาจจะเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างชาวเซนติเนลิสต์กับโลกภายนอกแย่ลง
และน่าจะมีผลต่อการแพร่กระจายของโรคร้ายสู่คนบนเกาะในเวลาต่อมาปี 1991 นักมนุษยวิทยามาฮูมาลาชาโทพัทยายพร้อมกับทีมสำรวจติดต่อกับชาวเซนติเนลิสต์ได้สำเร็จเป็นครั้งแรกพวกเขาไม่ได้แสดงท่าทีก้าวร้าวเหมือนที่เคยเป็นโดยยอมที่จะเก็บมะพร้าวที่ทีมสำรวจนำมาให้เป็นของขวัญแบบเป็นมิตรผู้หญิงชาวเซนติเนลิสต์ยังใช้มือปัดลูกธนูลงแสดงท่าทีว่าไม่ต้องการให้ยิงแขกผู้มาเยือนแต่ความสัมพันธ์ที่ดีนั้นก็ไม่ได้คงอยู่นานเพราะหลังจากนั้นพวกเขาก็กลับมาแสดงท่าทีที่ไม่เป็นมิตรอีกครั้งโดยที่ไม่มีใครรู้สาเหตุแน่ชัดว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้นปี 2006 ชาวประมงท้องถิ่น2 คนถูกสังหารโดยชาวเซนติเนลิสต์หลังจากเข้าใกล้เกาะโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเหตุการณ์นี้ทำให้รัฐบาลอินเดียกำหนดให้เกาะเป็นพื้นที่ห่วงห้ามในรัศมี 5 กิโลเมตรจากเกาะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ขึ้นอีกปี 2018 จอห์น แอนเลนชาวชายหนุ่มชาวอเมริกันได้พยายามเดินทางไปยังเกาะด้วยความหมายมั่นที่จะเผยแพร่ศาสนาคริสต์ให้กับชาวเซนติเนลิสต์เขาเชื่อว่าพระเจ้ามอบภารกิจนี้ให้กับเขาแต่สุดท้ายเขาก็ถูกสังหารหลังจากพยายามเข้าหาชาวเซนติเนลิสต์หลายครั้งในสมุดบันทึกมีข้อความเขียนเอาไว้ว่าพระเจ้าเกาะนี้คือที่มั่นสุดท้ายของซาตานหรือไม่ข้าไม่อยากตายข้าควรกลับไปแต่ความหลงไหลในศาสนาของชาวอเมริกันรายนี้มีมากเกินกว่าที่จะยอมแพ้เขาเชื่อว่าต้องกลับไปที่เกาะให้ได้เพราะนั่นเป็นจุดมุ่งหมายของชีวิตเหตุการณ์นี้ได้กลายเป็นข่าวไปทั่วโลกและกระตุ้นให้เกิดการถกเถียงอย่างกว้างขวางถึงอนาคตของชนเผ่านี้ 5. ความล้มเหลวในการสื่อสารตั้งแต่ปลายศตวรรษที่ 19 ได้มีความพยายามหลายครั้งจากทั้งนักสำรวจนักมนุษยวิทยาและหน่วยงานของรัฐในการสานสัมพันธ์กับชาวเซนติเนลิสต์เพื่อทำความเข้าใจวัฒนธรรมของพวกเขารวมถึงพยายามดึงพวกเขาให้ได้รู้จักกับสังคมสมัยใหม่นักมนุษยวิทยาชาวอินเดียอย่างตรีโลกนาถปานดิตได้ทำภารกิจนี้หลายครั้งตลอดทศวรรษที่ 1970 ถึง 1990 โดยการนำเสบียงไปให้และทิ้งของขวัญไว้บนเกาะแต่พวกเขาก็มักตอบโต้ด้วยการฆ่าสัตว์ที่เป็นของขวัญฝังมันลงทรายหรือยิงธนูใส่ตุ๊กตาที่ส่งไปให้ความพยายามส่วนใหญ่ล้วนไม่ประสบความสำเร็จเพราะพวกเขามักโต้ตอบด้วยความก้าวร้าวและไม่เปิดรับการติดต่อสื่อสารขณะที่เหตุการณ์ที่มาฮูมาลาชาโทพัทยายสามารถติดต่อสื่อสารได้ในปี 1991 นั้นเป็นข้อยกเว้นที่ยังไม่มีใครอธิบายได้ว่าทำไมชาวเซนติเนลิสต์ถึงเปิดใจในครั้งนั้นและหลังจากนั้นก็กลับเข้าสู่ท่าทีแบบเดิมในท้ายที่สุดแล้วในปี 1991 รัฐบาลอินเดียจึงประกาศห้ามการเดินทางเข้าไปในเขตของชาวเซนติเนลิสต์โดยเด็ดขาดเพราะตระหนักว่าการพยายามติดต่อซ้ำๆโดยที่อีกฝ่ายไม่เต็มใจไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องทางที่ดีควรปล่อยให้พวกเขาอยู่อย่างสงบสุขบนเกาะแต่ยังคงเฝ้ามองสังเกตการอยู่ห่างๆและหากพวกเขาต้องการความช่วยเหลือใดๆทางการก็พร้อมจะเข้าไปหาทันที 6. ข้อถกเถียงและความท้าทายแม้จะมีเสียงเรียกร้องให้พยายามเปิดพื้นที่และพัฒนาชาวเซนติเนลิสต์ให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของสังคมสมัยใหม่โดยเชื่อว่าพวกเขาก็ควรมีสิทธิได้ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆและได้รับประโยชน์จากความเจริญเหมือนคนทั่วไปแต่ก็มีเสียงคัดค้านจำนวนมากที่เรียกร้องให้ปล่อยพวกเขาไว้ตามสภาพเดิมเนื่องจากเกรงว่าการสัมผัสกับโลกภายนอกจะส่งผลเสียมากกว่าผลดียกตัวอย่างเช่นโรคภัยใหม่ๆที่พวกเขาไม่มีภูมิต้านทานซึ่งเกิดขึ้นได้ง่ายเพราะพวกเขาถูกตัดขาดจากโลกภายนอกมานานร่างกายไม่ได้ปรับตัวไปพร้อมกับโรคร้ายแบบมนุษย์ทั่วไปด้านสารเสพติดก็เป็นอีกปัญหาที่น่ากังวลเพราะชาวเซนติเนลิสต์ไม่เคยรู้จักมาก่อนเมื่อได้ลิ้มลองเข้าไปอาจจะเสพติดได้ง่ายและไม่รู้วิธีควบคุมนอกจากนี้การพยายามดึงดูดชาวเซนติเนลิสต์เข้าสู่โลกสมัยใหม่โดยไม่ระวังอาจจะนำไปสู่การสูญเสียอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่สืบทอดมานับพันปีได้ดังจะเห็นได้จากชนเผ่าอื่นๆบนหมู่เกาะอันดามันที่กำลังประสบปัญหานี้เช่นชนเผ่าจาราวาที่รัฐบาลได้เข้าไปติดต่อสื่อสารอย่างเป็นมิตรตั้งแต่ทศวรรษที่ 1970 ที่แม้ความพยายามหลอมรวมวัฒนธรรมบางส่วนจะราบรื่นแต่คนส่วนใหญ่ของชนเผ่ากลับไม่มีความสุขกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอาหารสำเร็จรูปที่แปลกใหม่ทำให้พวกเขาเป็นโรคอ้วนติดการพนันบุหรี่และแอลกอฮอล์ง่ายขณะที่ประเพณีดั้งเดิมหลายอย่างก็ถูกลืมเลือนไปย้อนกลับไปในยุคที่อังกฤษเข้ามาครอบครองหมู่เกาะอันดามันในศตวรรษที่ 19 ชนเผ่าเกรทอันดามานิสมีสมาชิกราว 5,000 คน
แต่ว่าปัจจุบันเหลือเพียง 41 คนเท่านั้นซึ่งบ่งบอกถึงความเปราะบางของชนพื้นเมืองเหล่านี้เมื่อต้องเผชิญการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ดังนั้นการหาจุดสมดุลระหว่างการคุ้มครองชาวเซนติเนลิสต์และการเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์จึงเป็นประเด็นที่ท้าทายอย่างยิ่งสำหรับรัฐบาลอินเดียและประชาคมโลกจากข้อมูลที่มีอยู่ในปัจจุบันทางเลือกที่ดีที่สุดนั้นน่าจะเป็นการปล่อยให้พวกเขาอยู่อย่างโดดเดี่ยวต่อไปโดยที่เราเคารพในการตัดสินใจของพวกเขาที่จะไม่เชื่อมต่อกับสังคมโลกแต่ก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือทันทีหากเกิดภัยคุกคามหรือได้รับการร้องขอไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติหรือจากการบุกรุกจากผู้ไม่หวังดีวิธีนี้เป็นการมอบอิสระแก่พวกเขาในการใช้ชีวิตต่อไปเรื่องราวของพวกเขาชาวเซนติเนลิสต์น่าจะกระตุ้นให้พวกเราตั้งคำถามกับตัวเองครับว่าวิทยาการสมัยใหม่นั้นเป็นสิ่งจำเป็นที่มนุษย์เราต้องการจริงๆหรือไม่เพราะอันที่จริงแล้วการปฏิเสธที่จะติดต่อกับโลกภายนอกไม่มีการพัฒนามากนักมีวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมก็ทำให้พวกเขายังคงรักษาเผ่าพันธุ์อยู่บนโลกใบนี้ได้ดังเช่นที่ชาวเซนติเนลิสต์พิสูจน์ให้พวกเราได้เห็นกันอยู่ในทุกวันนี้ครับ